สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลินิก YouTube EP ที่16แล้วนะทุกคนใครที่ทำคลิปเกี่ยวกับ YouTube นะครับหาเงินจาก YouTube นะไปติดตามได้อยู่ในเขาเรียกว่านะ playlist คลิป YouTube Trick and Trip นะมี16 EP จริงๆเกินแล้วนะครับจริงๆเกินแล้วแต่เพิ่งเริ่มมาจัดอันดับ EP นะทุกคนน่าจะเกิน30คลิปไปแล้วสำหรับคลิปนี้ครับวิธีทำคลิปนะครับ100วิวนะครับ100วิวให้ได้1เหรียญ100วิวให้ได้1เหรียญนะครับทำยังไงนะครับเพราะว่าทุกคนถามเข้ามาว่าแบบทำไงให้ได้เงินจาก YouTube เยอะๆใช่ไหมทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่ม Super Thanks ก็ได้นะครับหรือสมัครสมาชิกช่องก็เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับโอเคสำหรับตัวอย่างคลิปนี้นะทุกคนคลิปนี้นะมียอดวิวนะครับ18,533วิวตัวคลิปนี้นะลงตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนเมษานะครับผ่านมาจนถึง4กรกฎา3หรือ4กรกฎาโดยประมาณนะครับอันนี้ก็คือทำคลิปแล้วแต่ว่าวันที่ท่านมาดูอาจจะนานกว่านี้ก็ไม่เป็นไรอันนี้เป็นช่วงหนึ่งนะครับคลิปนี้ได้เงินไปทั้งหมด193.22เหรียญนะครับผมก็ลองเอา2ตัวเนี้ยมาคำนวณดูนะทุกคนก็เอา10,000วิวนะ18,300533วิวหารด้วย193.22เหรียญนะครับมันก็จะตก1เหรียญเนี่ยอยู่ที่ประมาณ95วิวนะครับได้1 USD นะครับส่วนตัวที่เป็นอันนี้อะไร CPM นะครับ CPM คือคนจ่ายค่าโฆษณาสำหรับ1,000วิวก็ต้องจ่ายอยู่ที่ประมาณ11เหรียญนะครับส่วน RPM คือมีการเขาเรียกว่าอะไรการแสดงผลของโฆษณานะครับ1,000 ครั้งจะได้อยู่ประมาณ10เหรียญ1,000 ครั้ง10เหรียญก็โดยประมาณนะครับแล้วก็สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้จะมีคำตอบนะครับบอกเลยไม่รู้ครับ ไม่มีคำตอบให้นะทุกคนก็เพราะว่า YouTube ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าคลิปไหนจะได้เงินเยอะคลิปไหนจะได้เงินน้อยแล้วทำยังไงจะได้เงินเยอะหรือได้เงินน้อยแต่คลิปนี้ถ้าคุณฟังอยู่ถึงตรงนี้และตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะบอกเทคนิคแล้วกันเอาเป็นว่าเป็นประสบการณ์ของผมมาเล่าให้ฟังเผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำ YouTube เอาไปปรับใช้นะครับในช่องของตัวเองไม่หวงไม่ห้ามฟรีนะครับไม่ต้องไปเสียเงินเรียนที่ไหนเลยนะครับแพงๆนะครับให้ฟรีนะครับคนเรามันต้องรู้จักการแบ่งปันครับผมไม่ใช่ว่ากักอยากรู้ต้องมาเรียนต้องเสียเงิน5,000 6,000อะไรอย่างงี้ไม่ต้องครับเอาไปเลยอยากรู้อะไรก็ถามมาได้ในคอมเมนต์นะทุกคนเทคนิคของผมที่1นะครับตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมอย่างนี้วิธีเปิดสมาชิกช่อง YouTube นี่ก็เป็นภาษาไทยบวกภาษาอังกฤษแล้วใช่ไหมมีคำว่า YouTube นะครับแต่ผมจะเอาอันนี้ ไอ้คำนี้ภาษาไทยเนี่ยไปใส่ Google Translate แล้วก็ Copy มันเลยถูกผิดไม่รู้ละเป็น Google Translate มาให้แล้ว How to open a YouTube channel membership system นะครับอันนี้เป็นภาษาอังกฤษเทคนิคที่1นะใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ใส่คลินิก YouTube จริงอยากใส่อีกนะแต่ว่ามันได้แค่100คำใช่ไหมมันเต็มครับได้แค่นี้แหละทุกคนเทคนิคนี้จบนะแล้วส่วนคำถามว่าทำไมต้องเป็นภาษาอังกฤษครับคำตอบคือถ้าคุณทำเป็นภาษาไทยคนที่เขาเสิร์ชนะครับค้นหาเนี่ยก็จะมีแต่คนไทยเจอส่วนถ้าเกิดคุณใส่ภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยมันก็มีโอกาสที่คนต่างประเทศจะเจอนั่นเองทุกคนและการที่คนต่างประเทศเจอคลิปเราแล้วดูคลิปเรามันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมมันทำให้ค่าเงินครับของคลิปนั้นเนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่1นะครับ เทคนิคที่2ครับใส่คำบรรยายเข้าไปทุกคนใส่คำบรรยายโดยปกติเนี่ยเราไม่ค่อยชอบใส่คำบรรยายกันนะครับส่วนผมนี่ใส่มันทุกภาษาเลยอันนี้คำถามก็คือใส่ภาษาอะไรบ้างโอเคพื้นฐานละภาษาอังกฤษใส่อันที่1อันที่2นะครับผมใช้ TubeBuddy นะครับ TubeBuddy เป็นตัวช่วยวิเคราะห์ช่อง YouTube ในช่องของการบรรยายเนี่ยTubeBuddy มันจะบอก Top 10 Language นะครับ Spoke by your channel audience นะครับคนดูของเราเนี่ยใช้ภาษาอะไรบ้างที่ต้องการนะครับอันนี้เห็นไหมมันจะมีอยู่ทั้งหมด10อันดับภาษาไทยอยู่ที่ 94% โอเคเข้าใจได้ภาษาที่2รองลงมา 3.33% คือลาวเพราะฉะนั้นผมใส่ลาวเข้าไปอย่างแน่นอนนะครับนี่ลาวอยู่นี่ลาวนะครับอันที่3อินโดนีเซีย 0.6 เพราะฉะนั้นอินโดนีเซียผมใส่ครับผมอังกฤษ 0.3 ถึงไม่ขึ้นก็ใส่ครับฮินดีอันนี้ประหลาดใจมากช่องผมมีคนฮินดีผมไม่มั่นใจว่าฮินดีนี่คืออยู่แถวอินเดียหรือเปล่านะครับแต่ว่า
ก็เขามีอะครับดังนั้นแล้ว YouTube ก็แปลฟรีครับไม่เสียเงินก็ใส่เข้าไปครับผมอ้อส่วนใครถามว่าใส่ยังไงใช่ป่ะมีคลิปสอนไปหาดูเอาเองนะครับใน playlist นะครับมันจะเขียนว่าวิธีการซับไตเติลนะครับอัตโนมัติภาษาเวียดนามนี่คนใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงก็ใส่เข้าไปนะครับสเปนอันนี้ใส่บ้างไม่ใส่บ้างนะโปรตุเกสไม่เคยใส่นะครับเพราะว่าหาไม่เจอจริงมีแต่ว่ามันจะเยอะเกินผมจะใส่พวกเกาหลีจีนญี่ปุ่นเนี่ยเห็นป่ะเพื่อนบ้านเราเนี่ยในแถบเอเชียนะครับแล้วก็ฟิลิปปินโนกับรัสเซียนี้ผมใส่นะฟิลิปปินส์กับรัสเซียใส่เข้าไปมันก็คือเขามีคนเข้ามาดูช่องเราไงแล้วก็ใส่เข้าไปสิแล้วเผื่อเขาจะมาดูอีกเขาจะได้ดูคำบรรยายได้นะครับถึงจะไม่เกี่ยวข้องกับประเทศเขาก็ตามแต่เขาก็อาจจะมานั่งฟังนั่งดูก็ได้เพราะมีคำแปลให้แบบฟรีนะครับแล้วอาจจะแบบติดตลาดขึ้นมาก็ไม่รู้เราไม่มีใครรู้อนาคตทุกคนสิ่งที่เราทำก็คือทำในสิ่งที่คุณทำได้ไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยทำแล้วไม่มีคนดูหรอกอันเนี้ยคือคุณไปกันเขาเรียกคอนเซิร์นกังวลกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นหน้าที่ของเราคือทำในสิ่งที่เราทำได้ส่วนใครจะดูไม่ดูมันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราไม่ต้องไปคิดมากนะครับเทคนิคที่3ครับความยาวคลิปแน่นอนครับคลิปยาวคลิปสั้นมีผลนะครับคลิปที่ผมทำนี่มีความยาว12นาทีก็ต้องบอกเลยว่าคลิปที่มีความยาวนะครับเกิน8นาทีนะครับเกิน8นาทีมันจะมีวิดีโอนะครับโฆษณานี่ระหว่างกลางขึ้นมาให้แต่คลิปที่มีความยาวความยาวน้อยกว่า8นาทีนะครับน้อยกว่า8นาที xx เท่าไหร่ไม่รู้ไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้คลิปยาวเกิน8นาทีขึ้นไปแต่ว่าระวังนิดนึงคำถามอยู่ๆจะเอาแบบว่าถ่ายคลิปเฉยๆไม่มีอะไรแล้วก็ให้มันทิ้งยาวๆคนดูไหมครับคนอาจจะไม่ดูนะครับเพราะฉะนั้นในเนื้อหาของคลิปก็ต้องมีประโยชน์ให้คนดูแบบต่อเนื่องติดตามไปเรื่อยๆเอาให้เขาดูเกินครึ่งทาง4นาทีเนี่ยสมมุติยาว8ก็ต้องเกิน4ถูกป่ะของผม12ก็อย่างน้อยดูสัก6นาทีแน่นอนครับรายได้จากโฆษณาก็จะมากกว่าคลิปที่มีความยาวน้อยกว่า8นาทีสมมุติ7นาทีอย่างเงี้ยมันก็จะมีโฆษณาขึ้นแค่หน้ากับหลังแต่ถ้า8นาทีขึ้นไปมีโฆษณาตรงกลางโผล่ขึ้นมา3ช่วงด้วยกันแล้วแต่ละช่วง2โฆษณา1คลิป1วิว6โฆษณาเข้าไปแล้วถ้าดูจนจบนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคที่3ความยาวคลิปนั่นเองเทคนิคที่4นะครับดูกลุ่มผู้ชมของเรานะครับว่าเป็นใครนะครับอายุเท่าไหร่ประเทศอะไรกลุ่มของผมเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเป็นผู้ชายประมาณ 60%และอายุนะครับนี่เลยอายุมากที่สุดคือ25 ถึง 34ทำไม25 ถึง 34มันถึงดูดีนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าวัยแรงงานวัยชะกันวัยที่มีกำลังจ่ายนะครับส่วนอายุ35นะครับ35 ถึง 55อันเนี้ยเป็นช่วงที่มีเงินเยอะเพราะฉะนั้นคนดูที่อยู่ในช่วงนี้เวลาเขาเห็นโฆษณาเนี่ยโฆษณามันจะตีความว่าเป็นบุคคลที่มีกำลังจ่ายนะครับงั้นโฆษณามันจะแพงกว่าบุคคลที่มีกำลังจ่ายน้อยกว่าเช่นถ้าน้องๆอายุ13 ถึง 17ดูเยอะๆเนี่ยเช่นถ้าสมมุติทำคลิปของเล่นทำอะไรพวกนี้ใช่ไหมน้องๆกลุ่มนี้ YouTube หรือว่า Google เขาจะมองว่าเป็นกลุ่มที่ยังไม่มีกำลังซื้อไม่สามารถซื้อโฆษณาซื้อของในโฆษณานั้นๆได้รายได้จากโฆษณาก็จะลดน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นพยายามนะครับอายุ18ขึ้นไปเนี่ยให้เยอะๆนะครับดีที่สุดใน25ขึ้นไปเนี่ยเยอะๆพี่แล้วทำยังไงให้คนกลุ่มนี้ดูคลิปเราก็ต้องดูเป้าหมายครับเขาเรียก persona ใช่ไหมคนกลุ่มเนี้ยเขาอยากดูอะไรคนกลุ่มเนี้ยเขามีปัญหาอะไรถ้าจะคลิปกินคนกลุ่มนี้เขากินอะไรแล้วมันจะกินยังไงให้คนกลุ่มนี้รู้สึกว่าเรากินแล้วอร่อยเด็กดูคลิปกินผู้ใหญ่ดูคลิปกินไม่เหมือนกันนะเด็กๆเขาอาจจะดูแบบเฟรนช์ฟรายดูของทอดดู KFC ถูกป่ะผู้ใหญ่ก็ต้องดูนะกลุ่มเป้าหมายเขาอาจอยากดูอะไรที่มันแบบหรูหราหรืออะไรที่มันแบบแซ่บๆป่ะส้มตำป่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องไปคิดกันนะทุกคนว่าคนดูของเราเนี่ยจะทำไงให้คนดูเนี่ยกลุ่มอายุเท่าไหร่นะครับ อันต่อมาเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับเรื่องการใส่ซับเนี่ยผมก็ดูเลยครับคนที่ดูช่องผมเนี่ยมีคนไทย 93%นะครับอยู่ในประเทศลาว 2.3 อเมริกา 0.1 เกาหลีใต้ 0.1 เยอรมัน 0.1 ฉะนั้นภาษาพวกนี้ใส่เข้าไปนะครับก็ช่วยได้แล้วก็ที่สำคัญภูมิภาคในการดูมีส่วนมากถ้าเกิดคุณทำคลิปขออนุญาตจามหน่อยด้วยโอ้ยทุกคนจะจำถ้าเกิดทำคลิปให้คนที่อยู่ในโซนยุโรปดูนะครับเช่นท่องเที่ยวประเทศไทยแล้วทำเป็นภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยภาษาฝรั่งเศสนะครับมันจะทำให้คลิปของเราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรค่าโฆษณามันแพงขึ้นเพราะโฆษณาในแถบยุโรปมันแพงกว่าในประเทศไทยแล้วคนที่ดูจากยุโรปถูกไหมโฆษณามันจะถูก
เป็นโฆษณาของประเทศเขาอ่ะไม่ใช่โฆษณาประเทศไทยแล้วไปอยู่ในยุโรปนะก็จะเป็นโฆษณาจากประเทศฝรั่งเศสอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่าโฆษณาก็จะแพงขึ้นมานะครับแล้วถ้าเกิดเขาดูคลิปเราเนี่ยเราก็มีโอกาสได้รายได้ที่สูงขึ้นนั่นเองเทคนิคที่5ประเภทของคลิปเทคนิคนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับโดยปกติคลิปมันก็จะมีประเภทของมันใช่ไหมคลิปรีวิวสินค้าคลิปวิดีโอการใช้งาน how to นู่นนี่นั่นนะครับ walk เดินเที่ยวนะครับเล่นเกมนะครับวิดีโอตลกล้อเลียนนะครับว่าอันนี้คอมเมดี้เนี่ยยอดวิวจะดีนะครับเพราะคนไทยชอบดูอะไรตลกสนุกนะครับวิดีโอความสวยความงามบิวตี้บล็อกเกอร์อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะวิดีโอเกี่ยวกับกีฬาสปอร์ตนะครับคนก็ดูเยอะท่องเที่ยวคนก็ดูเยอะนะครับวิดีโอเกี่ยวกับการศึกษาอันนี้ก็มันดูเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็สุดท้ายนี่ก็เกี่ยวกับอะไรการเงินนะครับทีนี้แต่ละประเภทคลิปมันก็จะมีรายได้ที่แตกต่างกันครับผมก็ไม่รู้ว่าประเภทไหนรายได้ดีไม่ดีนะครับแต่ผมใบ้ให้นิดนึงแล้วกันอันนี้ครับประเภทการเงินรายได้ดีครับดังนั้นถ้าสมมุติทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการเงินเข้าไว้นะครับสอนลงทุนสอนออมเงินสอนประหยัดเงินสอนเก็บเงินสอนซื้อหุ้นสอนนู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้คำนวณภาษีอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเรียกว่าคลิปการเงินนะครับแล้วก็รายได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับมากกว่าคลิปท่องเที่ยวคลิปนั่งเล่นคลิปอะไรอย่างนั้นอีกนะทุกคนอันนี้ก็สำหรับประสบการณ์ส่วนตัวนะไม่รู้ว่าช่องอื่นเป็นเหมือนผมไหมแต่ผมก็เล่าให้ฟังได้ประมาณนี้นะครับเทคนิคที่6ครับเพิ่มแหล่งรายได้เข้าไปนะครับโดยปกติพอเปิดสร้างรายได้จาก YouTube เนี่ยโฆษณาเนี่ยอันนี้ได้แน่นอนนะครับแต่ว่ากฎใหม่นะครับกฎใหม่ที่จะมี500ผู้ติดตาม 3,000 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้นะครับแต่จะได้เป็นพวกฟีดช็อตซุปเปอร์แตงสมาชิกแทนอันนี้ต้องมี 1,000 Subscribe 4,000 ชั่วโมงนะครับถึงจะได้ทีนี้พอเราได้อันนี้เปิดแล้วนะครับอย่าลืมไปเปิดอีก3อันด้วยเป็นแหล่งรายได้เหมือนกันนะทุกคนเช่นโฆษณาจากฟีดช็อตนะครับอันนี้ถ้าไม่เปิดก็ไม่ได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเปิดนี้ปุ๊บเวลาเราลงช็อตนะครับคนดูมากดูน้อยไม่เป็นไรครับเรามีหน้าที่ลงนะครับมันก็จะมีรายได้เข้ามาจากตรงนี้ด้วยนะครับเราอาจจะทำคลิปสั้นๆไม่ถึง1 นาทีพูดคุยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคนก็อาจจะเข้ามาดูอาจจะติดตลาดขึ้นมาก็ได้นะครับรายได้จากซูเปอร์นะครับก็เป็นการโดเนทนะครับเรียกว่าสนับสนุนจากแฟนๆโดยตรงนะสมมุติเขากดซูเปอร์ให้เรา100 บาทนะครับเราก็จะได้อยู่หารกับ YouTube ประมาณหนึ่งจำตัวเลขแม่นไม่ได้นะครับก็ส่วนใหญ่ประมาณอยู่ที่60-40ถ้าจำไม่ผิดนะ60-40นะครับแล้วก็เปิดการเป็นสมาชิกก็มีคลิปสอนหมดทุกคลิปแล้วทุกคนไปเปิดในเพลย์ลิสต์ YouTube คลิปอันทิปได้เลยสอนครบหมดแล้วนะครับการเปิดสมาชิกจะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วก็อ้อนวอนทุกคนครับช่วยเข้ามาสมัครสมาชิกช่อง NJ Story ด้วยนะครับผมเริ่มต้นที่50 บาทเท่านั้นนะครับนั่นคือการเลี้ยงกาแฟเรานั่นเองก็อ้อนวอนแฟนๆแบบนี้ครับเขาอยากจะบริจาคอยากอะไรก็ยินดีนะครับไม่บริจาคก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเรามีหน้าที่เปิดก็เปิดไว้ครับถ้าเกิดมีใครอยากบริจาคอยากสนับสนุนเขาก็จะมาช่วยเราเองนะครับหน้าที่เราคือเปิดนะครับแล้วก็บอกทุกคนว่ามันมีช่องทางนี้นะเพราะบางคนก็ไม่รู้นะครับเฉลยคลิปที่มีรายได้นะครับ193 เหรียญอยู่ที่ 18,000 วิวนะครับเฉลยให้ดูแล้วกันก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับแอปสินเชื่อฟินิกนะครับของธนาคาร SCB นะครับนี่ก็เป็นของธนาคารนะฟินิกนะครับก็เนี่ยครับให้ดูนะครับมีความยาว10 ชั่วโมง10 นาที10 นาทีนะทุกคนแล้วก็ชื่อผมก็จะใส่เป็นฟินิกแล้วก็ SCB อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีภาษาอังกฤษแตะเข้าไปหน่อยนะครับก็จะมีรายได้อยู่ที่193 เหรียญนะเวลาที่ทำคลิปนี้นะอยู่ที่ 18,000 วิวนะครับอนาคตมันอาจจะวิ่งไปถึง 20,000 วิวก็ได้ใครจะไปรู้นะทุกคนก็จริงๆไม่ใช่100 วิว1 เหรียญนะ95 วิว1 เหรียญนะทุกคนก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับช่องอื่นเขาไม่มาเปิดให้ดูหรอกผมก็มาเปิดให้ดูแล้วกันนะครับว่าคลิปตัวอย่างสักคลิปหนึ่งแล้วกันส่วนรายได้ช่องขอไม่เปิดเผยนะครับเพราะว่ามันน้อยมากๆเลยทุกคนมันน้อยมากเลยนะทุกคนน้อยจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่น้อยแล้วกันน้อยกว่าคนอื่นก็สุดท้ายนี้นะครับก็ให้กำลังใจกันได้นะครับก็โดยการกดปุ่มซุปเปอร์แตงนะครับหรือจะกดปุ่มสมัครสมาชิกช่องก็ได้นะครับเลี้ยงข้าวก็150เลี้ยงกาแฟก็50 บาทนะส่วนถ้าเกิดใครนะครับกำลังหาคอมมูนิตี้เรามีให้ตอนนี้นะครับ3-4 ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกเป็น Line Open Chat เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เข้าไปพูดคุยปรึกษาอะไรกันได้เป็นกลุ่มเล็กๆครับ300 กว่าคนอันที่2 YouTube ไม่ใช่ YouTube Facebook Group นะครับ
ชุมชน YouTube นะครับก็มีสมาชิกอยู่ประมาณ100 เกือบ200 คนละนะก็เข้าไปจอยกันได้และอันที่3นะครับเพิ่งทำให้ครับเป็นเว็บบอร์ดสำหรับหาอะไรหาสปอนเซอร์ก็เอาช่องเราเนี่ยไปแขวนที่เว็บบอร์ดตึ้งแล้วก็บอกเขานิดนึงว่าติดต่อยังไงราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวสปอนเซอร์เขามาดูโอ้เริ่มต้น50 บาทต่อคลิปเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกคนทำคลิปลงทุกวันอยู่แล้วแต่ถ้าได้เงินจากสปอนเซอร์มาช่วยเล็กๆน้อยๆเป็นค่าขนมไม่ดีเหรอครับ50 100ทุกคนก็ไปแขวนกันได้นะทิ้งลิงก์ไว้ให้หมดแล้วใครไม่แขวนก็หมดสิทธิ์หมดโอกาสเป็นเรื่องของท่านครับไม่เป็นไรมีให้แล้วถ้าไม่ใช้งานก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนช่องทางสุดท้ายในการมีปัญหาอยากพูดคุยปรึกษานะครับก็ Facebook Page NJ Story ทักกันเข้ามาได้เลยนะอะไรประมาณนั้นนะครับปรึกษาฟรีพูดคุยฟรีนะครับแต่ให้ผมแก้ให้ผมขอค่าน้ำใจแล้วกันขอค่าเสียเวลาเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยเริ่มมีแบบเขาเรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอกว่ามาขอให้ผมช่วยเสร็จปุ๊บบายบายหายไปอย่างลึกลับนะครับแต่ถ้าโทรมาปรึกษาพูดคุยอะไรเงี้ยฟรีถามมาตอบได้หมดนะครับถ้าตอบไม่ได้ก็จะบอกว่าไม่รู้นะครับส่วนถ้าสมมุติให้ผมแก้ก็มันใช้เวลานะทุกคนก็ขอเลี้ยงกาแฟกันซะหน่อยนะครับเลี้ยงตาบักสักแก้วนึงก็ได้นะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story นะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย